สวัสดีค่ะวันนี้หมอจะเล่าให้ฟังนะคะว่ายาความดันมีตัวไหนบ้างนะคะที่จะช่วยชะลอการเสื่อมของไตของเราได้แล้วก็เราจะมีวิธีการทานอย่างไรนะคะซึ่งในวิดีโอนี้ค่ะหมอจะเล่าสำหรับผู้ป่วยที่เป็นทั้งเบาหวานนะคะแล้วก็เป็นความดันด้วยแล้วก็มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะค่ะจะมีการทานยาตัวใดบ้างแล้วก็ทานอย่างไรเพื่อที่จะชะลอการเสื่อมของไตของเรานะคะโดยวันนี้หมอจะพูดถึงยา2กลุ่มนะคะก็คือยากลุ่มหนึ่งชื่อว่ายากลุ่ม ACEI แล้วก็ยาอีกกลุ่มหนึ่งชื่อว่ายากลุ่ม ARB นะคะซึ่งหมอเคยทำวิดีโอเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะว่ายาใน2กลุ่มนี้ค่ะสามารถที่จะช่วยชะลอการเสื่อมของไตของเราได้อย่างไรบ้างนะคะรวมถึงว่าถ้าเกิดท่านใดที่ต้องการจะเช็คชื่อนะคะว่าท่านทานยากลุ่มนี้แล้วหรือยังนะคะท่านสามารถตรวจสอบรายชื่อยาซึ่งเดี๋ยวหมอจะมีขึ้นให้ดูอีกทีนึงนะคะแล้วก็บางท่านก็จะกังวลว่าดูยาดูชื่อยาดูไม่เป็นนะคะอันนี้หมอเคยทำวิดีโอเล่าให้ฟังไปแล้วเช่นกันนะคะสามารถที่จะไปดูได้ค่ะขออนุญาตย้อนกลับมานะคะสำหรับผู้ป่วยท่านใดนะคะที่เป็นเบาหวานด้วยนะคะเป็นความดันแล้วก็มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะมีไตเสื่อมแล้วนะคะกลุ่มนี้ค่ะท่านมีแนวโน้มว่าอาจจะมีไตที่เสื่อมเร็วมากกว่ากลุ่มผู้ป่วยโรคไตที่ไม่ได้มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะดังนั้นยาในกลุ่มที่เป็นยากลุ่ม ACI แล้วก็ยากลุ่ม ARB เนี่ยค่ะสามารถที่จะลดโปรตีนรั่วในปัสสาวะแล้วก็สุดท้ายก็จะช่วยชะลอการเสื่อมของค่าการทำงานไตได้นะคะข้อแรกนะคะอันนี้หมอจะย้ำอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะคะเวลาที่จะทานยาโดยเฉพาะท่านใดมีโรคประจำตัวโรคร่วมหลายๆอย่างนะคะแนะนำว่ายาที่ทานเนี่ยค่ะจะต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมอเสมอนะคะแต่ว่าในวิดีโอนี้ค่ะหมอก็ทำเพื่อจะเล่าให้หลายๆท่านฟังนะคะเพราะว่าผู้ป่วยหลายท่านก็จะกังวลแล้วก็สงสัยใช่ไหมคะว่ายาที่ทานอยู่เนี่ยค่ะเพียงพอหรือยังดีหรือยังแบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็จะมีหลายๆท่านนะคะที่สงสัยมาว่ายาเนี่ยค่ะพอหมอบอกว่าสามารถที่จะชะลอการเสื่อมของไตได้ค่ะจะสามารถที่จะไปหาซื้อตามร้านยาต่างๆได้หรือเปล่านะคะขออนุญาตตอบว่ายาเนี่ยค่ะจริงๆแล้วก็จะมีขายตามร้านยาทั่วๆไปนะคะอย่างไรก็ตามค่ะถ้าเกิดจะทานเนี่ยจะต้องเป็นให้คุณหมอแนะนำนะคะว่าจะให้ไปซื้อยาชื่ออะไรนะคะหรือว่าขนาดของยาที่ควรจะทานจะเป็นเท่าไหร่ค่ะนอกจากนั้นค่ะยาทั้ง2กลุ่มนี้นะคะเดี๋ยวเข้าใจผิดนะคะว่าACI ก็ดีใช่ไหมคะ ARB ก็ดีถ้าอย่างนั้นมาทานร่วมกันเลยนะคะเอา ACI มารวมกับ ARB อันนี้ไม่ได้นะคะการทานยา2กลุ่มร่วมกันหรือแม้กระทั่งทานยากลุ่มเดียวกันนะคะสมมติเลือกกลุ่ม ACI 2ตัวดีไหมทานเยอะๆจะดีหรือเปล่าอันนี้ห้ามนะคะจำเป็นจะต้องเลือกแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะคะแล้วก็ใน2กลุ่มนี้ค่ะจะเลือกแค่กลุ่มเดียวนะคะจะไม่มีการทานยาร่วมกันค่ะนอกจากนี้นะคะสิ่งที่หมอจะบอกว่าจำเป็นจะต้องไปหาคุณหมอเพื่อแนะนำก็เนื่องจากว่ายากลุ่มนี้ค่ะหลังจากที่คุณหมอแนะนำเริ่มยาแล้วนะคะประมาณ2สัปดาห์ถึง4สัปดาห์นะคะจะต้องมีการไปตรวจติดตามนะคะสิ่งที่คุณหมอจะติดตามทำอะไรบ้างนะคะก็จะดูถามประวัติทั่วไปนะคะว่าหลังจากที่ทานยามีอาการผิดปกติอะไรไหมมีแพ้ยามีผลข้างเคียงใดๆเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะมีการตรวจร่างกายทั่วไปนะคะหลังจากนั้นค่ะก็จะต้องตรวจเลือดด้วยนะคะโดยผลเลือดที่จำเพาะกับการทานยากลุ่ม2กลุ่มนี้นะคะก็คือผลเลือดดูค่าไตนะคะครีเอตินีนแล้วก็ดูค่าผลเลือดเกลือแร่โพแทสเซียมค่ะโดยถ้าเกิดว่าผลเกลือแร่โพแทสเซียมแล้วก็ค่าการทำงานของไตค่ะไม่แย่ลงนะคะหรือว่ามีเปอร์เซ็นต์อาจจะเปลี่ยนแปลงแย่ลงได้บ้างนิดหน่อยนะคะซึ่งอันนั้นอาจจะเป็นการตอบสนองปกติของผู้ป่วยที่ได้รับยานะคะก็คุณหมอก็จะมีการแนะนำที่อาจจะปรับขนาดของยาเพิ่มขึ้นนะคะซึ่งก็จากรายงานก็คือว่าถ้าเกิดว่ายิ่งทานยากลุ่มนี้แล้วก็ทานในระดับที่เหมาะสมนะคะเยอะเท่าที่ร่างกายไหวแล้วก็เหมาะสมซึ่งอันนี้คุณหมอเขาจะเป็นผู้พิจารณานะคะว่าแต่ละท่านค่ะเหมาะสมในการทานยา
ได้ปริมาณเท่าไหร่นะคะอันนี้ผู้ป่วยไม่สามารถที่จะปรับยาเองได้ค่ะนอกจากนี้นะคะสมมติว่าถ้าเกิดว่าท่านเจาะเลือดมานะคะเกิดมีค่าโพแทสเซียมที่สูงผิดปกตินะคะหรือมีค่าการทำงานของไตที่ลดลงในระดับที่หมอคิดว่าไม่ปลอดภัยนะคะจะต้องมีการคุยกันแล้วก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนการเช่นอาจจะลดขนาดของยาลงครึ่งนึงนะคะหรือว่าจะต้องหยุดยาช่วงนั้นไปก่อนแบบนี้เป็นต้นนะคะสำหรับบางท่านค่ะบางช่วงที่แบบไม่ทานยาเลยนะคะค่าการทำงานของไตค่ะอาจจะดีมากๆเลยจนระดับเกลือแร่โพแทสเซียมของท่านค่ะอยู่ในเกณฑ์ปกติเลยนะคะแล้วก็พอทานยากลุ่มนี้เข้าไปนะคะอาจจะมีระดับเกลือแร่โพแทสเซียมที่สูงขึ้นมาซึ่งก็จะกลายเป็นว่าโดยของเดิมเนี่ยค่ะท่านไม่จำเป็นจะต้องมาจำกัดอาหารโพแทสเซียมแต่พอทานยากลุ่มนี้อาจจะต้องมาจำกัดอาหารโพแทสเซียมซึ่งจะมากน้อยเท่าไหร่อันนี้ก็จะขึ้นกับว่าระดับโพแทสเซียมของท่านที่เจาะณตอนนั้นนะคะเป็นเท่าไหร่ก็จะต้องให้คุณหมอเป็นผู้แนะนำนะคะทีนี้ก็จะมีอีกนะคะบางท่านก็จะทราบแล้วใช่ไหมคะว่ายาเป็นยาตัวนี้นะคะแล้วก็ขนาดยาที่เหมาะสมก็เป็นเท่านี้นะคะก็ยังจำเป็นจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของคุณหมออยู่ดีนะคะเพราะว่าท่านไม่สามารถที่จะรู้นะคะว่าการที่ท่านทานยาไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะอาจจะมีบางช่วงที่ค่าการทำงานของไตของท่านเปลี่ยนแปลงหรือว่าเกลือแร่โพแทสเซียมของท่านเปลี่ยนแปลงหรือท่านอาจจะไปได้รับยาอื่นหรือว่าอาหารอื่นที่ทำให้ค่าไตหรือโพแทสเซียมเปลี่ยนแปลงซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวท่านเองซึ่งอันเนี้ยท่านก็จะได้รับประโยชน์จากการที่ไปตรวจติดตามกับคุณหมอนะคะเพราะว่าจากประสบการณ์ที่หมอดูคนไข้ค่ะก็จะเห็นผู้ป่วยหลายรายนะคะที่พอไม่สบายนะคะแล้วก็พอไปโรงพยาบาลค่ะก็พบว่าตัวเองเป็นเบาหวานด้วยนะคะเป็นความดันเป็นมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะแล้วก็มีไตเสื่อมแล้วก็คุณหมอเป็นผู้เริ่มยาให้นะคะหลังจากนั้นอาจจะนัดตรวจติดตามกันอีกกี่ครั้งก็ตามนะคะหลังจากนั้นผู้ป่วยก็คือไม่ได้มารับยาต่อนะคะไม่ได้มาตรวจติดตามต่อแต่ว่าใช้วิธีก็คือไปซื้อยาตามร้านขายยาเองโดยที่ปรับยาเองหรือไม่ก็ไม่ได้ปรับยาเลยนะคะใช้ขนาดเท่านั้นมาตลอดนะคะซึ่งจะมีบางรายค่ะที่จะเกิดผลแทรกซ้อนได้นะคะซึ่งบางทีก็อาจจะอันตรายได้มากๆนะคะอันนี้หมอก็เลยมาแค่เล่าสู่กันฟังนะคะว่าตอนนี้ค่ะก็คือมียาที่สามารถที่จะช่วยชะลอการเสื่อมของไตได้อยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าท่านก็ควรจะมีความรู้ในการดูแลตัวเองแล้วก็พบคุณหมออย่างสม่ำเสมอนะคะวันนี้หมอจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ